ำกินง่ายสไตล์ยายหมวยวันนี้จะมาทำไข่เจียวหมูสับใส่พริกซอยค่ะมาค่ะเราก็มาดูวิธีทำไข่เจียวหมูสับใส่พริกซอยกันเลยนะคะทำกินง่ายสไตล์ยายหมวยเลยค่ะยายหมวยก็ใส่น้ำมันนะคะใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะยายหมวยก็จะติดแก๊สนะคะให้น้ำมันมันร้อนน้ำมันนี่ยายหมวยใส่เยอะนะคะเพื่อจะให้ไข่มันกรอบนะคะเพราะว่าไข่4 ฟองจำนวนไข่เยอะนะคะมันหนาแล้วก็จะมีหมูสับแล้วก็จะมีพริกซอยนะคะยายหมวยก็ใส่หมูสับไปในถ้วยแล้วพริกซอยยายหมวยก็ซอยใส่ไว้แล้วนะคะนี่ยายหมวยก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะน้ำมันหอยนะคะผงชูรสนะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็จะตีให้ขึ้นฟูเนี่ยน้ำมันดูน้ำมันนะคะเนี่ยน้ำมันจะเดือดนิดนึงนะคะน้ำมันจะเดือดนิดนึงนะคะนี่น้ำมันจะเดือดนิดนึงนะคะนี่น้ำมันร้อนแล้วนะยายหมวยก็ตีไข่นะคะที่ไม่ให้เห็นยายหมวยนี่เปิดกระทะทิ้งไว้นี่ยายหมวยเดินไปหยิบของนะคะเดินไปขายของนะคะมีลูกค้ามาพอดีนะคะเนี่ยควันขึ้นโชว์เลยเนี่ยตอกไข่แล้วนะคะตอกกับกระทะเลยเราเนี่ยนี่น้ำมันร้อนจัดนะคะเห็นไหมเห็นควันที่กระทะไหมนี่นะคะตอกไข่แล้วยายหมวยก็ไปเอาซ่อมนะคะมีลูกค้านะคะเห็นไหมมีลูกค้าเดินนะคะเดินมาซื้อของเนี่ยยายหมวยก็ตีไข่ก็หันมองลูกค้านิดนึงนะคะเนี่ยไฟโชว์กำลังขึ้นเลยยายหมวยก็จะเทลงไปเลยนะคะไข่ก็จะฟูเลยนะคะเหมือนภาพข้างบนนี้นะคะคือมันเนี่ยเห็นไหมไข่จะฟูมากเลยนะคะอัตราส่วนที่หมวยเขียนไว้ด้านหน้านะคะสามารถทานได้2 ถึง 3 คนนะคะเพราะจะหมวยใส่หมูสับเยอะนะคะใส่หมูสับกับไข่ถ้าใส่เยอะเกินไปไข่มันไม่จับตัวนะคะเพราะว่าหมูมันเยอะเกินก็จะใส่จะให้พอดีกันนะคะทอดออกมาทอดกรอบนะคะเดี๋ยวหมวยจะไม่จะแล้วก็จะใส่ตะแกรงไว้ใส่ตะแกรงให้มันเสด็จน้ำมันนิดนึงนะคะนี่ไข่มันหนานะคะเดี๋ยวหมวยก็ต้องทำแบบนี้นะคะเพื่อให้ไข่มันไหลออกมาเพื่อจะให้มันสุกนะคะแล้วถึงจะกลับนะคะเนี่ยจะเทนิดนึงใช้น้ำมันเยอะนะคะไฟก็ต้องไฟแรงนะคะเดี๋ยวหมวยไม่ได้ใช้ไฟอ่อนนะคะใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวยายหมวยจะกลับด้านเลยนะคะสามารถทำเป็นแปรเป็นไข่ทรงเครื่องก็ได้นะคะเพียงแค่ใส่พริกซอยคุณก็เพิ่มมะเขือเทศลงไปหอมใหญ่ลงไปต้นหอมลงไปนะคะหั่นเต๋าก็ได้ค่ะหั่นทุกอย่างให้ละเอียดนะคะไม่ใช่ละเอียดยิ่งหั่นเป็นเต๋าแค่นี้คุณก็จะได้เป็นไข่ทรงเครื่องแล้วนะคะเนี่ยแค่นี้ก็จะเป็นเมนูไข่ทรงเครื่องได้อีกเมนูแล้วนะคะเมนูไข่นะคะนี่นะคะเนี่ยก็จะทอดอันนี้เป็นไข่เจียวหมูสับใส่พริกนะคะถ้าคุณจะอะแดปอาหารทำให้น่ากินมากขึ้นคุณจะใส่ไส้กรอกลงไปเพิ่มก็ได้ใส่ปูอัดลงไปก็ได้นะคะใส่หอมหัวใหญ่ซอยพริกหวานซอยนะคะแล้วแต่คุณจะปรุงเข้าไปนะคะปรุงทุกอย่างทำทุกอย่างไม่มีใครทำผิดนะคะอาหารไข่เป็นเมนูที่อร่อยนะคะนี่แค่นี้เห็นไหมหมดก็ต้องค่อยๆกลับนะคะจะเหมือนจะไม่กลับโพะเลยนะคะเพราะยายหมวยจะทำให้มันเป็นรูปร่างทรงนี้ยายหมวยเปิดไฟแรงแล้วยายหมวยก็จะให้มันกรอบนะคะยายหมวยก็จะเอาตะหลิวกดนิดนึงคือไม่แหวกนะคะกดลงไปให้น้ำมันออกนะคะเนี่ยกดไม่ได้กดแรงจนแบนติดกระทะนะคะนี่แค่นี้แล้วยายหมวยก็จะใช้ตะแกรงนะคะใส่ตะแกรงให้น้ำมันเสด็จนะคะแล้วมันก็จะกรอบอร่อยนะคะนี่ค่ะเมนูไข่เจียวหมูสับใส่พริกซอยกับยายหมวยเลยค่ะทำง่ายสไตล์ยายหมวยนะคะขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปยายหมวยนะคะคลิปหน้าติดตามดูนะคะว่ายายหมวยจะทำอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆดูนะคะคลิปหน้าอาจจะเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาวไม่สุกก็ได้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปยายหมวยนะคะทำกินง่ายสไตล์ยายหมวยเลยค่ะนี่ค่ะไข่เจียวหมูสับใส่พริกซอยค่ะ